ครับเซอร์ซาชาแนลครับเดี๋ยวนี้จะมาเปลี่ยนแบตอเมทฟิตทีแรกโปรเนาะนี่ซื้อมานานแล้วเนาะประมาณ3 ปีกว่าๆเนาะตอนนี้แบตมันเสื่อมอาการมันก็คืออาการขึ้นมาแล้วสักพักก็ดับเนาะอันนี้ยังเต็มร้อยอยู่นะเนี่ยถอดออกปุ๊บหายเลยเนาะไม่ติดใส่เข้าไปก็ติดปล่อยไว้สักพักขึ้นมาเต็มร้อยอยู่เลยแบตเนาะแล้วก็ดับดูอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เนาะมันแบตเตอรี่มันปูดแล้วเนาะนี่มันดันตัวนี้ขึ้นมาเลยเนาะดันตัวนี้ขึ้นมาเลยเนาะหลุดเลยเนาะนี่จะทำ2 อย่างเนาะติดกาวแล้วก็เปลี่ยนแบตเนาะลงมือกันเลยเนาะมีสกรูอยู่เนาะ1 2 3 ตัวเนาะทำสกรูออก3 ตัวเนาะมีขั้วแบตหน่อยน่าจะใช่ก็น่าจะเป็นสายแพรนะแน่ใจต้องเอาสกรูออกก่อนเนาะ2 ตัวตรงนี้มีเขี้ยวล็อกอยู่ใช่ป่ะเนี่ยใช่นะไม่ใช่ก็หักแล้วงานนี้ตรงนี้ก็ต้องเอาออกดีกว่าเกือบหักไหมล่ะ2 ข้างก็ต้องเอาออกด้วยน่าจะหมดแล้วเนาะนี่งัดไม่ขึ้นแรงไปก็พังแน่เนาะ
จะมีอยู่ด้านนี้สายแพรนี่เนาะเราแกะแบตเตอรี่ออกเนาะนี่จะมีกาวอยู่ตอนนี้จะต้องติดกาวด้านนี้ก่อนเนาะไม่รู้ว่าเขาติดยังไงเราถึงอยู่ไม่เห็นรอยกาวเลยตรงนี้เขาติดตรงไหนวะเพราะว่ามันหลุดออกเนาะหรือว่าติดตรงนี้เอาไม่รู้เขาใช้กาวหรือใช้แต่ติดเนาะไม่ติดอยู่น่าจะใช้กาวนะเนาะหลังจากติดกาวเนาะเดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดอีกหน่อยนี่ตรงนี้ขอบอาจจะอยู่ได้แหละแล้วก็จะมาใส่แบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่นี่เนาะบวมเลยเนาะตัวนี้แล้วก็จะใส่เข้าไปเนาะฝั่งนี้เราก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมเนาะจะออกเหมือนออกก้อยก็ต้องลุ้นแหละเนาะงานนี้มีสายแพรตรงไหนมั่งเนาะ2 ที่ 3 ที่ 3 สายแพรเนาะ2 3พอเข้านี่กดแก๊กเลยเนาะพอเข้านี่กดง่ายใช่แก๊กอันนี้แบตเตอรี่เนาะเราจะใส่ตรงนี้ก่อนกันถ้าไปใส่แบตเตอรี่ก่อนนะกันช็อตเข้าง่ายเนาะต้องเข้าให้ตรงนะตรงนี้ทำไม่ตรงแล้วเชี่ยวมันจะพังแล้วก็ค่อยใช้แบตเข้าไปเนาะไปเรียบร้อยจะติดไหมถ้าเราไม่น่าติดเนาะถ้าไม่ต่อชาร์จเนาะตีแล้วมันจะไม่ติดติดให้ดูดิว่ามันจะไปต่อได้ไหมเนาะมาแล้วทีเนี้ยชัวร์เลยแสดงว่าผ่านเนาะแต่ยังต้องประกอบให้เสร็จเรียบร้อยจะได้เช็คใหม่เนาะนี่ทำพอเป็นแนวทางเฉยๆเนาะถ้าใครอยากเปลี่ยนเองเอาไปเปลี่ยนที่ร้านก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหลายตังค์400-500มั้งเปลี่ยนเองซะเลยเนาะพอเปลี่ยนได้ตัวไหนเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนตัวไหนไม่ได้ก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะแล้วค่อยถึงมือช่างทีนี้ก็ปิดฝาหลังเรียบร้อยเนาะขั้นตอนสุดท้าย
ค่อนข้างจะมีเขี้ยวอยู่เนาะนี่ตรงเนี้ยมีเขี้ยวตรงนี้มีเขี้ยวอยู่เขี้ยวล็อกอยู่มองอาจจะไม่เห็นเนาะแต่ไปดูของจริงจะมีเนาะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ข้างหนึ่งเนาะแล้วก็มาดูข้างหนึ่งมีไหมมีสองข้างเนาะจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะมองถ้าเป็นของจริงก็จะเห็นเนาะนี่เขี้ยวล็อกอยู่เวลาแกะถือได้จะได้แกะยากๆหน่อยเนาะจะได้ไม่หล่นไม่หลุดเนาะแล้วก็กดลงไปเลยเนาะอย่าไปดันตรงนี้ล่ะเนาะอย่าไปดันตรงนี้ล่ะเพราะฉะนั้นจับขอบนี่เนาะจับขอบ2ขอบแล้วก็กดลงถ้าไปดันตรงนี้ก็มีสิทธิ์จอแตกได้เนาะจับขอบตัวนี้แล้วก็กดลงหน่อยเนาะกดเบาๆก็จะลงดังแก๊กแล้วก็โอเคเนาะทีนี้เราก็จะขันน็อตไอ้น็อตตัวนี้มาก็พิเศษนะไม่ใช่ดอกธรรมดาเนาะเป็นกี่แฉกเนี่ย1 2 3 4 5แฉกเนาะนี่เป็นดาวเนาะสกรูแบบดาวต้องมีเครื่องมือพิเศษหน่อยเนาะไขตัวนี้ได้นี่ครับ5แฉก5แฉกสกรู5แฉกเนาะตัวนี้เป็นธรรมดาเนาะดาว5แฉกไม่รู้เบอร์เท่าไหร่เนาะS2P5 เนาะเบอร์มัน S2P5 มองไม่ค่อยเห็นเนาะแค่นี้แล้วก็จะมีแต่นี้มันก็ยังอันนี้อยู่เนาะก็ยังไม่100%เนาะก็ยังแต่ยังพอใช้ขันได้เนาะก็ลงอยู่อาจจะไม่เท่าของมันเลยเนาะวิธีขันน็อตก็แล้วแต่ใครแต่มันเนาะแต่สำหรับผมขันเนี่ยผมจะขันไปลงไปตึงๆไว้นิดหน่อยเนาะนิดหน่อยลงไปตึงๆนิดหน่อยแล้วค่อยมาขันจะเด้งข้างหนึ่งขึ้นก็จะทำไม่ให้สนิทเนาะพอตึงๆแล้วค่อยมาขันรอบเนาะมันก็จะลงพร้อมกันปั๊บนี่ไงมาแล้วนี่แบตอยู่38%เนาะชาร์จแบตอยู่เนาะถอดออกนี่ไงมาแล้วเนาะก็ต้องปล่อยชาร์จแบตไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยมาเปลี่ยนหน้าเนาะทำสะอาดเสร็จชาร์จแบตเนาะโอเคครับก็เปลี่ยนแบตเมทฟิตทีแร็กโปรเนาะแบตเก่ามันบวมเนาะบวมแล้วจนดันอันนี้หลุดเนาะอาการก็ตามข้างต้นนะครับผมมาเปลี่ยนไปแล้วก็โอเคใช้ได้แล้วเนาะสำหรับคลิปเปลี่ยนแบตเมทฟิตโปรก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกเนาะไม่เฉพาะงานซ่อมเนาะเพราะว่าคลิปไปเที่ยวก็มีนะครับเซอร์ซาชาแนลครับฝากไว้ด้วยครับเข้าไปกดติดตามหน่อยครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะไปเที่ยวภูเที่ยวโขงเที่ยวอะไรเนาะเซอร์ซาชาแนลหรือเซอร์ชา867ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ